U.S. Marines Marine Corps Security Forces Regiment นาวิกโยธินสหรัฐกรมรักษาความปลอดภัยและนาวิกโยธินอังกฤษ British Royal Marine Commandos 43 Commando Fleet Protection Group Royal Marines กรมป้องกันภัยกองเรือ Commando 43 ดำเนินการฝึกเข้าตรวจค้นห้องในระหว่างการฝึกการสู้รบระยะประชิด Close Quarters Battles CQB Training และการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงที่ศูนย์ฝึกปฏิบัติการยุทธวิธีตำรวจ Northumbria Police Operational Tactical Training Center Gates Head Tyne and Wear United Kingdom สหราชอาณาจักร 11 กันยายน 2023 U.S. Marines และ British Royal Marine Commandos ผ่านการฝึกอบรมยุทธวิธี CQB เพื่อเพิ่มความสามารถและความรู้ในยุทธวิธีต่างๆการฝึกภายใต้รหัส Tarleton Eagle เป็นการฝึกซ้อม2ฝ่ายประจำปีสำหรับนาวิกโยธินสหรัฐและกรมคอมมานโด 43 นาวิกโยธินอังกฤษในการเดินทางไปสถานที่ฝึกอบรมของกันและกันเพื่อแลกเปลี่ยนยุทธวิธีเทคนิคและขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยประจำสถานที่ตั้งเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมการบูรณาการการทำงานร่วมกันและการพึ่งพาซึ่งกันและกันในท้ายที่สุด U.S. Marine Corps Corporal Umberto Rangel Recapture Tactics Team สมาชิกชุดยุทธวิธียึดคืน Alpha Company กองร้อย Alpha กองกำลังรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินกองพัน Bangor Marine Corps Security Forces Battalion Bangor ทำการยิงปืนเล็กสั้นจู่โจม Colt Canada C8 Carbine ในระหว่างการยิงการตั้งศูนย์เล็งปืน Colt Canada C8 ชื่อเดิม Dimaco ทำงานด้วยระบบแก๊สดันตรงห้องลูกเลื่อนหรือระบบแก๊สพุ่งหน้าลูกเลื่อน Direct Impeachment Corporal Eric Briley Recapture Tactics Team Member First Platoon Alpha Company หมวด 1 กองร้อย Alpha Captain Nathan Johnston Recapture Tactics Team Platoon Commander ผู้บังคับหมวดกองพัน Bangor และ British Royal Marine Commando ดำเนินการต่อสู้ระยะประชิดทำการเข้าไปในอาคารเคลียร์ตรงทางเข้าประตูเข้าไปในโถงทางเดินเคลียร์โถงทางเดินจัดตำแหน่งการรักษาความปลอดภัยดำเนินการเข้าไปในห้องทำการเคลียร์ห้อง Lance Corporal Jack Harris A Basic Security Forces Guard First Platoon Alpha Company Battalion Bangor Sergeant Adrian Martinez A Close Quarters Tactics Instructor ผู้ฝึกปฏิบัติยุทธวิธีระยะประชิดจาก Training Company U.S. Navy Master at Arms Third Class Josiah Keith Recapture Tactics Team U.S. Navy Master at Arms Third Class Tresley DuPont Recapture Tactics Team Alpha Company Sergeant Garrett Keener Advanced Urban Tactics Instructor ผู้ฝึกปฏิบัติยุทธวิธีขั้นสูงพื้นที่สิ่งปลูกสร้างจาก Training Company Sergeant Matthew Tengalia Close Quarters Battles Instructor Training Company Corporal Christian Bond Recapture Tactics Team Member Alpha Company Corporal Ethan Curley A Recapture Tactics Team Sergeant Cooper Dine Advanced Urban Tactics Instructor Training Company Sergeant Toby Schindler Close Quarters Battles Instructor Training Company Corporal Giacomo Fisher Basic Security Forces Guard Battalion Bangor ทำการฝึกยิง Glock 17 Pistol ด้วยกระสุนจริงในระหว่างการฝึกพลแม่นปืน Corporal Jeremy Fant Recapture Tactics Team Member Second Platoon Alpha Company Battalion Bangor Sergeant Ian Bargero Close Quarters Tactics Instructor Training Company ทำการยิงปืนเล็กสั้นจู่โจม Colt Canada C8 Carbine ในระหว่างการฝึกพลแม่นปืน Marksmanship Training Corporal Gage Tiger Recapture Tactics Team Member Second Platoon Alpha Company Corporal
Tripper Pierce Recapture Tactics Team Member 2nd Platoon Alpha Company Corporal Sebastian Bravo Basic Security Forces Guard 2nd Platoon Alpha Company U.S. Navy Master at Arms 3rd Class Diamond Ken Clark Recapture Tactics Team Member 2nd Platoon Alpha Company Corporal Christian Valentin Basic Security Forces Guard 2nd Platoon Bravo Company กองพัน Kings Bay Marine Corps Security Forces Battalion Kings Bay ทำการฝึกยิง Glock 17 Pistol นาวิกโยธินสหรัฐ Corporal Jaden Bowles Infantryman และ Close Quarters Battle Team แบ่งปันมุมมองที่ไม่เหมือนใครของเขาในระหว่างการฝึกซ้อม Exercise Tartan Eagle 2023 Phase 1 and 2 Royal Marines เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหราชอาณาจักรที่มีความสามารถกำลังรบคอมมานโดซึ่งเป็น1 ใน 5 กองทหารต่อสู้ของกองทัพเรือกรมคอมมานโดจัดเตรียมกำลังรบนอกประเทศสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกที่มีความพร้อมสูงซึ่งจะเบนความสนใจยับยั้งการรบหน่วงเวลาหรือทำลายศักยภาพทางทหารของศัตรูก่อนที่ฝ่ายศัตรูจะสามารถนำมันมาใช้ต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพกับกองกำลังฝ่ายเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 43 Commando Fleet ทำงานอย่างใกล้ชิดกับนาวิกโยธินสหรัฐตำรวจกระทรวงกลาโหมสถาบันอาวุธปรมาณูและหน่วยยามฝั่งสหรัฐการฝึก Tartan Eagle เป็นการฝึกที่สร้างความสัมพันธ์และยุทธวิธีกับนาวิกโยธิน Bowles อธิบาย Tartan Eagle ระยะที่ 1 ทบทวนระบบอาวุธและบูรณาการนาวิกโยธินนอกจากนี้สมาชิกของหน่วยยังประเมินความแตกต่างในการฝึกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารในช่วงระยะที่ 1 และระยะที่ 2 Tartan Eagle ระยะที่ 1 และ 2 มีความคล้ายคลึงกันในภารกิจแต่แตกต่างกันในด้านยุทธวิธีการฝึก Tartan Eagle ระยะที่ 1 จัดขึ้นในเมือง Chesapeake ในรัฐเวอร์จิเนียซึ่งรวมถึงกองกำลังทั้งสองที่ร่วมมือกันในเรื่องความปลอดภัยของอาวุธผ่านหลักสูตรการยิงปืน Rifle Carbine M4 และปืนพก M18 Pistol และสุดท้ายร่วมมือกันระหว่างเทคนิคการต่อสู้ระยะประชิด Close Quarter Battle Techniques ระยะที่ 2 อยู่บนดินแดนสหราชอาณาจักรเป็นเวลา 2 สัปดาห์นอกเหนือจาก CQB และสนามยิงกระสุนจริงแล้วนาวิกโยธินยังมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติการทางทหารในการฝึกภูมิประเทศพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง Urbanized Terrain Training ระยะยิงสนามจำลอง Simulation Ranges และเทคนิคการลงทางดิ่งหรือโรยตัว Rappelling Techniques Bowles เน้นย้ำว่าการฝึกนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการทำงานร่วมกันระหว่างพันธมิตรมอบโอกาสในการเอาชนะความแตกต่างในด้านกลยุทธ์และอุปสรรคทางภาษาในระยะที่ 2 เราทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับนาวิกโยธินพวกเขาอธิบายจริงๆว่าทำไมและวิธีที่พวกเขาทำบางสิ่งที่พวกเขากระทำการรวมกลยุทธ์ทั้งสองเข้าด้วยกันทำให้เกิดเวอร์ชันไฮบริดและฉบับลูกผสม Bowles กล่าวเมื่อสิ้นสุดการฝึก Tartan Eagle 23 Bowles ตั้งตารอที่จะนำทักษะใหม่ๆกลับคืนสู่บ้านเกิด Northumbria Police Range อังกฤษ Force Protection Group Royal Marines Corporal Michael Down สมาชิก Armored Support Group Team ชุดยานเกราะสนับสนุนของ 43 Commando Fleet Protection Group Royal Marines ได้รับการบรรจุมอบไปยัง Recapture Tactics Troop Royal Marines Down ได้รับการเลือกให้เข้าร่วมการฝึก Tartan Eagle ซึ่งเป็นการฝึกซ้อม2ฝ่ายทุกๆ2 ปีโดยแบ่งออกเป็น2ช่วงสำหรับนาวิกโยธินสหรัฐและ Royal Marines ของอังกฤษเพื่อฝึกกลยุทธ์และยุทธวิธีในการรบระยะประชิด CQB ในระยะที่ 1 ของ Tartan Eagle Down เดินทางไปยัง Chesapeake Virginia ซึ่งเขาได้รับการแนะนำให้รู้จักกับนาวิกโยธินสหรัฐกับทีม Recapture Tactics Marine Corps Security Force Regiment ยุทธวิธี CQB และสถานที่ฝึกอบรมอย่างไรก็ตามระยะที่ 2 เกิดขึ้นในยุโรปโดยเปิดให้ Down ฝึกปฏิบัติ CQB ของ British Royal Marine ให้แก่นาวิกโยธินสหรัฐ Down กล่าวว่าวัตถุประสงค์คือ
นำยุทธวิธีส่วนเล็กๆจากประเทศอื่นมาช่วยในการฝึกฝนของคุณเองไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่แตกต่างกันของระบบอาวุธหรือการดำเนินการของทีม The British Royal Marines ถูกผลักดันผ่าน Comfort Zones สภาวะที่คุ้นเคยของตนและเรียนรู้การจับอาวุธของนาวิกโยธินสหรัฐการทำลายประตูเข้าเคลียร์ทีละห้องแบบฝึกซ้อมการเคลื่อนไหวเพื่อปะทะและขั้นตอนของ CQB อย่างไรก็ตาม Down ยอมรับการพัฒนาและความเข้าใจที่เพิ่งค้นพบเกี่ยวกับความสามารถในการปรับตัวเขาค้นพบว่าความอ่อนตัวหรือการดัดแปลงเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะใหม่ๆและอย่างไรก็ตาม Down และตั้งใจที่จะใช้เครื่องมือนี้ในขณะที่เขาสอนและฝึกให้กับนาวิกโยธินสหรัฐผมเติบโตขึ้นจนมีกรอบความคิดที่สามารถปรับตัวและเปิดกว้างสำหรับยุทธวิธี CQB ของนาวิกโยธินสหรัฐ Down กล่าวต่อสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความสามารถในการปรับตัวและไม่มีวิสัยทัศน์คับแคบเพื่อให้คุณขยายขีดความสามารถของคุณได้นาวิกโยธินสหรัฐมุ่งมั่นที่จะทลายกำแพงด้านการอำนวยความสะดวกเพื่อสร้างบุคคลที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในและนอกหน้าที่นาวิกโยธิน Recapture Tactics Team ยืนอยู่บนแผ่นดินอื่นในสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างถิ่นใช้ยุทธวิธีต่างชาติโดยธรรมชาติแล้วความท้าทายบางอย่างก็เกิดขึ้นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับพวกเขานาวิกโยธินสหรัฐที่จะเก็บอาวุธไว้ในตำแหน่งท่าที่ยกปากลำกล้องปืนชี้ขึ้นสูง High Port เราทำอย่างนั้นเพื่อนำมันบัสต็อกผ่านท้ายปืนไปที่ไหล่ได้เร็วขึ้นและวางจุดสู้รบในการคุกคามของศัตรูได้เร็วขึ้น Down อธิบายแต่เพราะพวกเขากังวลเรื่องความปลอดภัยมากพวกเขาจึงคุ้นเคยกับการทิ้งมันลงที่ท่าลดปากลำกล้องต่ำลงจากแนวสายตา Low Port Position หรือ Low Ready มันเป็นตำแหน่งที่เข้าใจได้และสิ่งที่เราเรียนรู้ในอเมริกา The British Royal Marines จะพูดเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้นเพื่อตรวจจับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นอย่างมีกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงขั้นตอนในการปฏิบัติงานนี้ส่งผลกระทบต่อนาวิกโยธินสหรัฐเมื่อไปฝึกที่ต่างประเทศในระหว่างการฝึก Torton Eagle Phase 2 นาวิกโยธิน Recapture Tactics Team ได้รับการฝึกฝนมาให้ดำเนินการ CQB ด้วยความก้าวร้าวและรวดเร็วไม่เพียงเป็นปัจจัยในการขู่ขวัญเท่านั้นแต่ยังต้องแน่ใจว่าพวกเขาสามารถสื่อสารในเหตุการณ์ที่มีความเข้มข้นสูงได้นาวิกโยธินสหรัฐจะส่งเสียงและดังมากกว่าอย่างไรก็ตามเราก็เงียบกว่าที่จะรักษาองค์ประกอบที่สร้างความประหลาดใจหรือรักษาการโจมตีโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเอาไว้ Down อธิบายว่าตอนที่เราอยู่ในอเมริกาเราพยายามปฏิบัติการและสื่อสารด้วยเสียงเหมือนพวกเขาแต่เมื่อนาวิกโยธินสหรัฐมาที่นี่ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามและเราต้องสอนพวกเขาถึงวิธีการแสดงเสียงโวยวายและก้าวร้าวเมื่อเห็นว่าจำเป็นเท่านั้นตลอดการฝึกนาวิกโยธิน Recapture Tactics Team เริ่มปรับตัวและรวมยุทธวิธี CQB ของ Royal Marine CQB ของอังกฤษเข้ากับชุดทักษะระยะประชิดกำลังรบทั้งสองแสดงความทุ่มเทความแน่นแฟ้นที่เกิดขึ้นและความหลงไหลในการปรับแต่งทักษะ CQB ซึ่งทำให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างง่ายดาย Down ตระหนักถึงประโยชน์ของการฝึกอบรมทั้งสองประเทศร่วมกันและการเติบโตขึ้นภายในของผู้ปฏิบัติหน้าที่พวกเขานาวิกโยธินสหรัฐได้รับการฝึกในศูนย์ CQB ของเราและใช้วิธีการเข้าในประเภทต่างๆเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นพวกเขาปรับตัวและพยายามใช้กลยุทธ์ของเราเจ้ากล่าวต่อการฝึกอบรมกับนาวิกโยธินสหรัฐนั้นยอดเยี่ยมมากการมีปฏิสัมพันธ์กับชาติอื่นๆและสร้างความเป็นปึกแผ่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอมันง่ายมากเช่นกันเพราะนาวิกโยธินสหรัฐมีประสบการณ์มากในการยิงปืนพกและปืนไรเฟิล Down ได้รับโอกาสในการฝึกฝนในต่างแดนปรับแต่งกลยุทธ์ CQB ของเขากับนาวิกโยธินสหรัฐและแสวงหาการพัฒนาส่วนบุคคลด้วยการใช้บทบาทความสามารถที่มีรอบด้านเขากล่าวถึงความรู้สึกขอบคุณอันมหาศาลที่ได้ฝึกฝนร่วมกับนาวิกโยธินสหรัฐและสร้างมิตรภาพที่ดีเป็นการฝึกที่มหัศจรรย์เสมอในอเมริกาเพราะสถานที่ฝึกภูมิประเทศในเมืองนั้นใหญ่กว่ามากและนาวิกโยธินสหรัฐก็มีอุปกรณ์มากกว่าอย่างไรก็ตามการอนุญาตให้นาวิกโยธินสหรัฐเข้ามายังสถานสิ่งอำนวยความสะดวกของเราก็เป็นเรื่องดีเช่นกันเราสามารถมุ่งเน้นไปที่การเปรียบเทียบกลยุทธ์และวิธีการของ CQB ได้ Down กล่าวต่อฉันเคยร่วมงานกับชาวอเมริกันมาหลายครั้งแล้วและเป็นเรื่องน่ายินดีเสมอ
เรามีอารมณ์ขันเหมือนกันและมันเป็นช่วงเวลาที่ดีเสมอ Fleet Marine Force Atlantic Marine Forces Command Marine Forces Northern Command U.S. Marine Corps Video by Staff Sergeant Zach Wong Koba Story by Sergeant Hannah Adams Lance Corporal Uncle Alvarado เรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter I have no idea. That whole bag now. There's more, dude. You want the first one back? No, I'll get it. You got air tags on them? Yeah. Three rounds, right time, one. I'm going to do it wrong to start with to highlight the point and to show you what the weapon needs to be. It needs to be pointed forward as you can, especially when you start working backwards. So I imagine for a lot of you it's going to be a new skill. So I've already had my barrel pointing into this part of the enclosure. What have I already done? I've already cleared it, haven't I? So it's close to the wall to get as much exposure to that angle. And then all I'm going to do is keep that barrel on that apex. Just walk backwards round, keep that elbow tucked in, nice and slow, using the broom, all the way to the other side. At this point, then I can break into the strike ready and then make entry. Happy with what we do in the corridor and in the structure, but that'll become apparent later on. So, is how we go about sort of doing that high on the door and the shot procedure on the door. Isn't it? So if we're moving around that door, we start firing multiple shots and we've stopped and our barrel's off there, that target there has got the drop on me. That's into it. Into it. Yeah. Nice bows. You're so good. Who's that there? Jumping there, yeah. Nice. One shot on the bars. Nice and easy, nice and easy. Flood it. Got it, going in. Hold front. You got that? Right, hold there. Right, back clear. Start back clearing. Start back clearing.
Lewis. Are we clear? Yeah, just back clear. Back there. Are we engaging? I got it. Clear. You walk out of town yesterday? It's not too bad. Be fucking dead. Take out. Advance! Reset yourselves up and reset yourself to that. Looking at your target. Good lad, reset. That starts safe. Once you reset, lads, safe to safe up there, back up the ring. Stag, finally. That's straight.
Safe gas everywhere. Safe at hand. Target speakers.